กินเขากินวันละ2 แก้วก็คือเขาอยากไปคาเฟ่นี้แต่ถ้าเธอจะกินที่นี่เธอก็ต้องไปคาเฟ่ที่เขาจะพาไปก็คือเดี๋ยวจะสั่งกาแฟให้ที่นี่แล้วก็จะไปคาเฟ่เขาแล้วไปกินอาหารแล้วก็ไปร้านสมูทตี้ที่เขาหาให้แล้วก็กลับมาไปทะเล กลับมานี่เหรอฮะไม่ฟังสิไม่แต่คือออกไปแล้วก็คือไปทะเลแล้วนี่ไม่ใช่ทะเลตรงนี้เขาจะพาเราไปไงทะเลตรงเนี้ยมันก็คือต้องไปชะอำตรงนี้คือชะอำไม่ฟังก่อนถ้าเราจะไปไม่ฟังพี่ฟังก่อนเดี๋ยวก็สั่งกาแฟให้เธอแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำถ้าสมมติว่าไม่หิวกาแฟแล้วก็ไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปร้านกาแฟอีกอันนึงที่เขาหาให้เธอเพราะว่ามันมีเอแคร์ที่อร่อยมากร้านนั้นก็จะกินแล้วก็เดี๋ยวไปร้านสมูทตี้แต่ที่เราต้องกลับมาที่นี่อ่ะเพราะว่าเราจะพาหมักไปทะเลด้วยเขามีรถมารอรับตอน4 โมงที่บ้านเราตอนเย็นแล้วเดี๋ยว4 โมงเขาจะเข้ามาทำความสะอาดแทนตามนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่สั่งหมูกระทะกับจิ้มจุ่มให้แล้วช่วงเย็น6 โมงกินที่นี่เหรอนี่ไป